นี่ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลยใช่เพราะเราไม่มีสตางค์ซื้อเนี่ยคงแพงมากสินะอย่าไปสนใจเลยว่าแพงหรือไม่แพงแบ่งกันกินนะถ้าไม่พอฉันจะไปเอามาให้อีกที่บ้านยังมีอีกเยอะดีเอามาอีกก็ดีนะอร่อยจริงๆด้วยใช่อร่อยจริงอร่อยแตงโมรู้สึกดีใจและมีความสุขที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างอร่อยและ